ที่วัดนี้หน้าหนาวลมแรงอยู่ในช่องภูเขาพอดีเลยเป็นรอยต่อระหว่างภูเขาสองกลุ่มทางนี้กลุ่มเขาชมพูทางนี้กลุ่มเขาเขียวนี่อยู่ตรงกลางพอดีเลยหลวงพ่อเปิดวัดมาได้กี่เดือนแล้วนะที่เปิด5 เดือนนะเปิดมาได้5 เดือนนะถึงเวลาจะต้องปิดพักผ่อนแล้วว่าจะปิดก็ตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ที่จะถึงเนี้ยนะคงต้องงดแล้วละหลวงพ่อไม่อยากให้มีสถานการณ์ว่าพวกเรามาติดเชื้อที่นี่เรามาจากที่ต่างๆกันมากมายเหลือเกินช่วงที่หลวงพ่อไม่ได้เปิดให้พวกเราเข้าศาลาเนี่ยก็ยังมีไลฟ์สดนะก็มีไลฟ์สดเหมือนเดิมพวกเราก็เรียนกันทางไกลปลอดภัยหน่อยอยู่ในบ้านอยู่ในเมืองอะไรเนี่ยใช้ชีวิตยังมีสติไว้ไม่ต้องแตกตื่นตกใจอะไรมากมายหรอกแต่ไม่ว่าจะทำอะไรนะให้มีสติกำกับตัวเองไปเรื่อยๆอย่างถ้าเราเคยฝึกนะเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกเงี้ยพอเราจะเผลอเอามือขยี้ตาเนี่ยจะรู้สึกนะยกขึ้นมายุคนี้กระทั่งขยี้ตาก็ห้ามนะเนี่ยชีวิตพวกเราอยู่มาจนถึงช่วงที่มีโรคระบาดใหญ่ศตวรรษหนึ่งก็มีให้ลิ้มรสสักทีหนึ่งนึกจริงๆแล้วชีวิตมันก็มีความทุกข์เป็นช่วงๆแหละบางช่วงก็ทุกข์หนักบางช่วงก็ทุกข์น้อยตอนหลวงพ่อเด็กๆนะหลวงพ่อเกิดปี95สงครามโลกเพิ่งยุติไม่นานช่วงนั้นเราก็มักจะคิดว่าในอดีตบ้านเมืองสบายไม่จริงหรอกยุคสงครามก็อันตรายถึงตายได้เยอะแยะเลยอยู่ในบ้านก็โดนหนีไปอยู่ในวัดเนี่ยวัดประยูรโดนทั้งวัดเลยวัดเรียบเนี่ยโดนทั้งวัดเลย หมดจากสงครามก็เกิดความอดอยากยากจนไปทุกคนทุกแห่งประเทศไทยก็ต้องใช้หนี้เสียค่าใช้จ่ายมากมายฝรั่งมันเรียกร้องเอาต้องเสียข้าวสารให้ต้องอะไรให้งั้นชีวิตคนก็ลำบากมากในหลวงองค์ก่อนนะท่านก็พยายามแก้ปัญหาพยายามหาพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์อะไรเนี่ยมาให้คนเลี้ยงคนปลูกหาแหล่งน้ำหาอะไรเนี่ยท่านต่อสู้กับความยากจนความยากลำบากความอดอยากอย่านึกว่าคนไทยไม่อดอยากมียุคโน้นกระทั่งผ้าผ่อนอะไรก็หายากนุ่งกระสอบถือว่าฐานะดีนะยุคสงครามกระทั่งกระสอบยังไม่มีจะใช้กันเลยนี่พอบ้านเมืองค่อยๆกระเตื้องขึ้นนะผ่านมา70 กว่าปีก็ถึงวาระทุกข์ร้อนกันอีกมีโรคระบาดเมื่อเช้าก็มีคนหนึ่งมาอดครวญให้หลวงพ่อฟังเนี่ยที่บ้านทำร้านอาหารเพิ่งจะเปิดขายได้ไม่นานเลย
เดี๋ยวก็มีปัญหาขึ้นมาอีกแล้วทำไงได้เราอยู่ในโลกความทุกข์มันก็มาถึงเราเป็นคราวๆไปเราไปแก้ปัญหาไกลตัวเราทำไม่ได้แก้ที่ตัวเราอยู่ด้วยความไม่ประมาทคำว่าไม่ประมาทก็คือคำว่ามีสติเมื่อไรขาดสติเมื่อนั้นเรียกว่าประมาทสตินะที่สำคัญเลยคือสติปัฏฐานเป็นสติระลึกรู้กายรู้ใจของตัวเองอย่างเราขยับแล้วเรารู้สึกอะไรนะนั่งอยู่รู้สึกยืนเดินนั่งนอนรู้สึกหายใจออกหายใจเข้ารู้สึกเคลื่อนไหวรู้สึกหยุดนิ่งรู้สึกรูปไล่อะไรหัดรู้สึกเรื่อยๆต่อไปพอร่างกายมันขยับมันจะรู้สึกได้เองสมมติว่าอยู่ข้างนอกบ้านเราเนี่ยขันลูกตาให้มันจะยกมือจะมาเกาเลยมาขยี้ตาอะไรเงี้ยสติมันเกิดนะก็ไม่ขยี้ทนเอาเวลาพูดบางคนพูดแล้วขาดสตินะหน้ากากมันเลื่อนลงมาบางคนก็เลื่อนด้วยจงใจบางคนไม่ได้จงใจมันเลื่อนถ้ามีสติมันก็รู้แล้วมันก็ตึงขึ้นได้งั้นถ้าเรามีสติเป็นเครื่องป้องกันตัวนะเราก็ปลอดภัยมากหน่อยเว้นแต่ว่ากรรมตัดรอนจริงๆทั้งที่มีสติแต่มันคนในบ้านเราไปติดเชื้อมาอะไรเงี้ยเราไม่ทันระวังไม่นึกไม่ถึงอะไรก็สู้การปฏิบัติธรรมไม่ได้นะการใช้ชีวิตในทางโลกเราก็ต้องทำด้วยความมีสติมีสมาธิมีปัญญาสมาธิก็สำคัญกระทั่งทำธุรกิจนะที่ทำเราเจ๊งกันง่ายๆนะเพราะมันไม่มีสติไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาใจมันโลภขึ้นมามองไม่เห็นตัดสินใจผิดพลาดทางธุรกิจเพราะความโลภเนี่ยหรือบางช่วงควรจะลงทุนแล้วไม่กล้าลงทุนเพราะความกลัวเนี่ยกิเลสเข้ามานะก็ทั้งการดำรงชีวิตในทางโลกนะก็มีปัญหาตัดสินใจผิดพลาดไปควรจะลงทุนแล้วไม่ลงทุนอะไรเงี้ยควรจะปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานหรือปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ในการทำธุรกิจของตัวอะไรเงี้ยก็ไม่เปลี่ยนอย่างเมื่อก่อนมันมีเบียร์ยี่ห้อหนึ่งนะครองตลาดแล้วมันก็มีเจ้าใหม่มาขายถูกๆ3 ขวด100อะไรเงี้ยเจ้าเดิมไม่เอาถือว่าของเราดีอยู่แล้วนี่ตลาดในเมืองไทยส่วนใหญ่ตลาดของคนไม่ค่อยมีเงินหรอกมีคนทำของถูกออกมาชนะในบางทีการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะผิดพลาดมันมีหลายอย่างมันจากข้อมูลที่ไม่พอนี่ข้อหนึ่งการตัดสินใจนะมันไม่มีสติสมาธิปัญญากำกับเมื่อเราพยายามฝึกตัวเองนะมีสติโดยเฉพาะสติปัฏฐานรู้สึกกายรู้สึกใจไปถ้ารู้สึกเข้าถึงจิตใจได้ให้รู้สึกเข้ามาที่จิตใจรู้สึกจิตใจไม่ได้รู้สึกอยู่ที่กายถ้ารู้สึกอยู่ที่กายก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะทำสมถะเลยแล้วสมาธิก็สำคัญสมาธิที่จำเป็นมากๆเลยมีประโยชน์สูงสุดนะคือสภาวะที่จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวลืมเนื้อลืมตัวนะนึกไม่มีสมาธิที่ดีมีสมาธิที่ไม่ดีได้ถ้าจิตใจเราอยู่กับเนื้อกับตัวนะเรียกว่ามีสมาธิ
เมื่อจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วสติระลึกรู้ลงในร่างกายมันจะเห็นไตรลักษณ์มีจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วสติระลึกรู้ลงในความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายมันก็จะเห็นไตรลักษณ์นั้นความรู้เนื้อรู้ตัวภาวะที่จิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวเป็นเรื่องสำคัญมากเมื่อก่อนนะหลวงพ่อภาวนาหลวงพ่อฝึกจิตมาตั้งแต่เด็กๆจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวเราทีแรกดูคนอื่นไม่เป็นนะเราก็เห็นเราก็รู้สึกว่าคนอื่นก็คงรู้สึกแบบเดียวกับเราพอภาวนามานานๆดูเป็นเพราะว่าไม่ใช่หรอกคนในโลกนี้ที่รู้สึกตัวเป็นเนี่ยนับตัวได้เลยหายากจริงยุคก่อนนะยุคที่หลวงพ่อมาสอนเยอะๆขึ้นมาเนี่ยคนที่รู้สึกตัวได้เนี่ยเยอะแล้วแต่เดิมก็ดูคนอื่นไม่ออกวันหนึ่งอยู่กับหลวงปู่ดุลนี่แหละถึงเวลาตอนเย็นเข้าไปเรียนกับท่านก็อยู่หลายชั่วโมงอยู่นะแต่ว่าไม่ได้พูดตลอดนะแล้วก็ภาวนาของเราไปท่านก็นั่งของท่านไปเลยนานๆท่านก็ปรารภธรรมะให้ฟังทีหนึ่งแล้วเรา5 โมงเย็นนะพระอุปถากก็ต้มน้ำร้อนเสร็จละนิมนต์ท่านไปอาบน้ำหลวงพ่อก็เดินคุยเล่นอยู่กับพระที่คุ้นเคยกันหน้ากุฏิท่านสักพักใหญ่ๆนะรู้สึกมีความเย็นสดชื่นแผ่เข้ามาในใจหันไปดูปุ๊บโอ้ยหลวงปู่มาแล้วหลวงปู่กำลังดูหลวงพ่ออยู่เราเขาดูกันอย่างนี้ก็เลยรู้สึกได้รู้สึกเป็นมันรู้กันด้วยความรู้สึกอย่างนี้เข้าไปกราบท่านนะท่านก็บอกทำให้จบในชาตินี้นะอะไรนะท่านก็สั่งว่าก็โอเครับ ไม่ได้บอกท่านว่าโอเคนะหลวงพ่อบอกครับแค่นั้นแหละนะไม่คือโอเคครับท่านก็งงพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้นะท่านก็พูดภาษาฝรั่งไม่ได้พูดภาษาเขมรได้พอสังเกตจิตใจคนอื่นออกแล้วเนี่ยเลยเห็นในโลกไม่ค่อยมีคนรู้สึกตัวหายากจริงในโลกเต็มไปด้วยคนหลงนี่ตอนที่หลวงพ่อภาวนานะหลวงพ่อรู้สึกตัวได้มาแต่เด็กสมาธิมันมีแยกขันธ์แยกออกไปโดยไม่ได้เจตนาเรื่องแยกขันธ์นะแต่ดูกายทีละส่วนแล้วมันสลายไปหมดเหลือจิตดวงเดียวพอกลับมามีร่างกายนะมันรู้เลยว่ากายกับจิตนี่เป็นคนละอันกันมันแยกขันธ์ได้ละจะแยกขันธ์ได้จิตต้องตั้งมั่นเป็นผู้รู้ได้แล้วล่ะมันถึงจะแยกขันธ์ได้ตอนนี้ยังเด็กมันก็คิดว่าคนอื่นก็เป็นอย่างเราที่แท้ไม่เป็นหรอกตอนหลวงพ่อบวชใหม่ๆนะหลวงพ่อพูดอยู่เรื่อยๆว่าการภาวนานี่ง่ายจะตายไปไม่เห็นมีอะไรเลยรู้สึกตัวไปดูกายดูใจมันทำงานไปก็แค่นี้เองนะไม่เห็นจะยากเลยครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านท่านก็พูดให้ลูกศิษย์ท่านฟังว่าที่หลวงพ่อประโมทสอนนะท่านฟังซีดีที่หลวงพ่อประโมทสอนท่านเห็นด้วยทุกเรื่องเลยท่านไม่เห็นด้วยเรื่องเดียวท่านว่ามันยากหลวงพ่อประโมทพูดทีไรง่ายทุกทีเลยนะนี่พอหลวงพ่อมาเห็นพวกเรามากเข้ามันยากจริงนะมันยากเพราะอะไรเราไม่ค่อยสู้ใจเราหล่อแหละโลเลเห็นแต่ความสนุกเห็นแต่ความสบายเป็นสรณะไม่ได้คิดว่าเราจะต้องมีหน้าที่ต้องปฏิบัติให้พ้นทุกข์ให้ได้มีอะไรนิดหน่อยนะก็คิดแต่เรื่องจะเสพสุขกันอย่าว่าแต่โยมเลยกระทั่งพระก็เป็นโยมนะตัวดีเลยคอยปรนนิบัติพระจนพระนิสัยเสียสบายเกินไปการปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยใจ
เพลิดเพลินในความสุขความสบายมันง่ายการจะฝืนกิเลสต่อสู้ให้เด่นเดี่ยวมันยากเนี่ยที่มันต่างรุ่นหลังๆมันต่างกับรุ่นหลวงพ่อก็ตรงนี้แหละคือพวกเราตามใจกิเลสปากก็บอกอยากนิพพานอยากนิพพานนะแต่ก็ตามใจกิเลสกันไม่ได้คิดต่อสู้ให้มันเด่นเดี่ยวหักหานเข้มแข็งนะอย่างเมื่อก่อนหลวงพ่อชาท่านก็เคยเล่าว่าพระรุ่นหลังๆนะอ่อนแอรุ่นหลังๆนี้ก็คือ30 กว่าปีก่อนนะมารุ่นนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงแล้วล่ะคงยิ่งกว่านั้นอีกลูกศิษย์ท่านนิ้วเจ็บมาหาท่านนะบอกจะขอไปโรงพยาบาลท่านถามว่าเป็นอะไรนิ้วเจ็บท่านก็เอามาเล่าเลยเรื่องนี้โอ้ยทำไมมันอ่อนแออย่างนี้เนาะครูบาอาจารย์นะนั่งสมาธิจนก้นแตกเดินจนกลมจนเท้าแตกไม่เห็นบ่นเลยสู้เอาชนะกิเลสของเราอะไรนิดๆหน่อยๆนะเราก็ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วคิดแต่เรื่องไม่ไหวมันก็ไม่ไหวอะไรถ้าคิดจะสู้มันก็สู้ได้นะไม่คิดจะสู้มันก็สู้ไม่ได้หรอกมันแพ้ตั้งแต่ยังไม่ทันจะลบเลยอย่างพระบางทีโยมก็เอาใจมากไปนะปรนนิบัติพระมากเกินไปมาเสนอโน้นเสนอนี่เรื่อยๆนะหลวงพ่อปฏิเสธไปเรื่อยแหละสบายเกินไปไม่ภาวนามันแค่คิดแต่หาความสบายมากขึ้นมากขึ้นบางองค์ไม่สบายนั้นก็มีโยมเขาจ้างคนมานวดให้อะไรเงี้ยอันนั้นไม่สบายมีนักกายภาพมาดูแลให้อะไรเงี้ยอย่างนั้นไม่แปลกอะไรจริงๆโยมอยากให้หมอนวดมานวดหลวงพ่อเหรอแต่หลวงพ่อไม่เอามีคนมาขอนวดหลวงพ่อบ่อยๆเลยนะเก่งมาจากโน้นเก่งมาอย่างนี้หลวงพ่อบอกหลวงพ่อไม่ได้เป็นอะไรไม่ต้องนวดพระหนุ่มเนนน้อยพอกับโยมเขาขอหลวงพ่อไม่ได้ก็ไปขอพระหนุ่มเนนน้อยทั้งหลายโอ้ยเกิดปวดเกิดเมื่อยกันเยอะแยะนะถ้าไม่สบายหลวงพ่อไม่ว่าหรอกถ้าไปหาหมอหรือนวดหรือกายภาพอะไรเงี้ยเพื่อบรรเทาทุกขเวทนาเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้ห้ามแต่ถ้าทำเพื่อเสพสุขนะไม่ใช่ละผิดละงั้นเนี่ยถ้าเราอ่อนแอนะพวกเราปลนเปลือพระมากนะพระก็เสียนะเสนอจะเอาเครื่องซักผ้ามาให้นะเครื่องอบผ้าอะไรต่ออะไรที่นี่ก็มีเครื่องซักผ้านะเดิมหลวงพ่อก็ให้มีเพราะว่าอย่างพวกสังฆติพวกจีวรเนี่ยซักแล้วมันไม่ค่อยแห้งพระมีอยู่ชุดเดียวซักแล้วมันแห้งไม่ทันซักมืออะไรเงี้ยมันใหญ่ให้ใช้ไปมาผ้าเล็กผ้าน้อยอะไรก็ไม่ซักด้วยมือกันนะใช่ไหมการซักผ้าด้วยมือเนี่ยดีมากๆเลยนะหลวงพ่อซักผ้าด้วยมือนะจนมาบวชหลวงพ่อยังซักผ้าด้วยมืออยู่เลยนะตอนหลังพระอาจารย์น้าเอาไปซักให้ซักผ้าด้วยมือเนี่ยการที่เราเคลื่อนไหวใช่ไหมเรามีสติอยู่เนี่ยได้เจริญสติเวลาอากาศหนาวจัดๆเนี่ยจะซักผ้านี่กลัวไหมซักด้วยมือนะถ้ายัดใส่เครื่องไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นเลยเอาเครื่องยัดเอาผ้ายัดใส่เครื่องไปแล้วก็นั่งเล่นเน็ตไปนะแล้วบอกไม่ค่อยว่างเลยเนี่ยวันนี้ซักผ้าโอ้ยฟังแล้วอยากเบิร์ดกะโหลกนะไม่ว่างซักผ้าเนี่ยไปซื้อโรบอทถูพื้นมาปล่อยมันดูดฝุ่นไปเรื่อยๆวันนี้ไม่ว่างอ่ะนะต้องกวาดบ้านตัวโน้นมันกวาดตัวเองไม่ได้กวาดนะมันสบายเกินไปสบายเกินไปเวลาเหลือก็เอาไปฟุ้งซ่านเนี่ยที่มันภาวนายากก็เพราะว่า
ของบำรุงบำเรอมันเยอะเกินไปฆราวาสทั้งฆราวาสทั้งพระแหละฆราวาสมีแล้วก็อยากให้พระมีบ้างหลวงพ่อต้องคอยห้ามอยู่เรื่อยจะขอถวายโน่นจะขอถวายนี่นะไม่ต้องมาถวายเป็นพระลำบากหน่อยๆดีลำบากเกินไปจนอยู่ไม่ไหวอะไรก็ไม่ดีลำบากนิดๆหน่อยๆกำลังดีสบายเนี่ยไม่ดีแน่นอนเลยสำหรับนักปฏิบัตินักบวชนี่ฆราวาสเราก็เหมือนกันนะอย่าตามใจกิเลสมากตามใจกิเลสมากบอกแม้ฟังธรรมะหลวงพ่อมา10 ปีทำไมยังไม่ได้มรรคผลอะไรเงี้ยทำไมหลวงพ่อบอกว่าง่ายหลวงพ่อรู้สึกว่ามันง่ายเพราะหลวงพ่อสู้ฝึกตัวเองสารพัดจะฝึกนะกินก็ไม่ได้ว่าวิเศษวิโสอะไรจนถึงทุกวันนี้นะออกไปธุระข้างนอกไม่ได้ไปกินตามร้านหรูๆอะไรนะไปกินตามปั๊มตามอะไรเนี่ยมีอะไรให้ฉันนะถึงเวลาฉันก็ฉันนั่นแหละไม่ได้ตะเกียกตะกายต้องอันโน้นต้องอันนี้ตั้งแต่เป็นโยมก็เหมือนกันนอนหลวงพ่อก็นอนบนไม้กระดานนะมีฟูกแต่เอาไม้กระดานวางไว้บนฟูกอีกทีเอาผ้าปูที่นอนทับไว้ข้างบนคนอื่นไม่รู้ถ้ารู้แล้วเราต้องตอบคำถามมากไม่รู้หรอกกลางวันกินข้าวแล้วหลวงพ่อเดินจงกรมเดินจากที่ทำงานเดินไปวัดรอบๆที่ทำงานถ้าเราไปเดินจงกรมกลับไปกลับมาให้คนเห็นมันจะถามแล้วก็ปัญหาเยอะเพราะในโลกนี้มันเป็นโลกของคนไม่ปฏิบัติผู้ปฏิบัติเนี่ยเป็นสิ่งแปลกปลอมหลวงพ่อก็เดินไปวัดโน้นเดินไปวัดนี้ที่จริงเดินจงกรมนั่นแหละเขาถามว่ากลางวันไปไหนอ๋อไปไหว้พระโกหกเราไม่ได้โกหกอย่างอยู่ทำเนียบเนี่ยเดินไปวัดเบญจานะไปถึงหน้าโบสถ์ก็ยกมือไหว้แล้วก็เดินกลับเนี่ยไม่ได้โกหกไปวัดโสมก็เหมือนกันนะไปไหว้พระไหว้เจดีย์แล้วก็เดินกลับถามว่าหลวงพ่ออยากสุขอยากสบายเหมือนคนอื่นเขาไหมอยากเที่ยวเฮฮาบ้างไหมบางทีก็อยากสนุกอย่างที่คนอื่นเขาอยากนะอยากไปเที่ยวอย่างที่เขาอยากอะไรแต่เรารู้สึกว่าเวลาของเรามีน้อยวันลาเนี่ยราชการนะได้10 วันก่อนเนี้ยหลวงพ่อเก็บเอาไว้ลาไปภาวนาที่วัดไปหาครูบาอาจารย์ใครก็ชวนไปไหนไม่ไปหรอกไปแต่วัดอย่างเดียวเลยงั้นในเรื่องหลงโลกอะไรเนี่ยไม่ทำเราอยากให้ได้ผลในการภาวนาดีๆเร็วๆอย่างที่หลวงพ่อทำเราก็ทำอย่างหลวงพ่ออย่าตามใจกิเลสแต่ไม่ใช่ฝืนจนเป็นอัตตากิลมัฏฐานุโยคนะพอได้ยินอย่างนี้วันนี้จะไม่นอนนะไม่นอนเดี๋ยวรุ่งเช้าขับรถไปเสยคนอื่นเขาอย่างนั้นก็เกินไปมาดูตามสถานะเรานะเท่าที่เป็นได้อย่างฆราวาสเนี่ยหลวงพ่อก็ไม่แนะนำนะถ้าทำงานหนักๆเนี่ยไม่แนะนำให้ถือศีล 8ไม่กินข้าวเย็นทั้งที่ร่างกายใช้พลังงานไปเยอะเนี่ยมันอยู่ยากธาตุขันธ์มันเสียในพระอยู่ได้อย่างมากก็ฉันน้ำปานะมีน้ำผึ้งน้ำหวานอะไรนิดๆหน่อยๆก็อยู่กันได้เพราะว่าฆราวาสและพระที่ภาวนาไม่เป็นนะใช้พลังงานเยอะเวลามีกิเลสเนี่ยใช้พลังงานเยอะนะเวลากิเลสเกิดรู้สึกไหมใจเต้นแรงโทสะเกิดใจเต้นแรงไหมราคะเกิดใจเต้นแรงไหมเผาผลาญสูงนะก็หิวสิถ้าเราภาวนาใจเราร่มเย็นเป็นสุขใช้พลังงานน้อยสบายดีดึงแมสขึ้นไปหลวงพ่อกำลังหันไปเห็นพอดีเลยแมสหล่นมาอยู่ใต้จมูกนะ
ต้องต่อสู้นะสังเกตใจตัวเองไปเรื่อยๆถ้าเมื่อไหร่มันอ่อนแอแพ้กิเลสอะไรเนี่ยคอยรู้ทันมันบางคนก็แพ้ราคะชอบความสุขชอบความสบายชอบความสนุกสนานเพลิดเพลินอะไรเงี้ยติดในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสพวกติดเหล้าติดยานะชนแก้วชนอะไรนะก็ติดโควิดกันไปรอบใหญ่รอบหนึ่งแล้วติดอบายมุขอ่ะมันก็ติดโรคได้ง่ายบางทีก็เป็นด้วยโทสะนะโทสะใจจะถูกโทสะแผดเผาเร่าร้อนดิ้นเร่าไปคอยสังเกตใจของเราไว้นะราคะเข้ามาผลักดันใจเราก็คอยรู้มันอยากโน่นอยากนี่คอยรู้ทันมันโทสะจะมาผลักดันใจเราให้ต่อต้านปฏิเสธสิ่งทั้งหลายทั้งปวงคอยรู้ทันมันคอยรู้ไว้ให้ดีโมหะความหลงนะยุคนี้ที่หลงกันเยอะนะหลงแทบจะไม่มีคนรู้สึกตัวเลยเพลิดเพลินกันไปกูเก่งกันดูไม่ออกว่ากูไม่เก่งหรอกกูตกเป็นขี้ข้ากิเลสอยู่กูเก่งเหลือเกินอุดมการณ์ของเราเท่านั้นที่ถูกอุดมการณ์คนอื่นผิดอะไรเงี้ยนี่โมหะทั้งนั้นนะเรื่องของโมหะทำให้ใจเราร้อนงั้นตัวที่ทำให้ใจเราไม่มีความสุขก็กิเลสนั่นแหละมีราคะจิตใจเราก็เร่าร้อนทุรนทุรายไปอย่างเวลาเราอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งใจเร่าร้อนไหมอยากได้เห็นมือถือรุ่นใหม่ออกมาเนี่ยอยากได้มันมีกล้องถ่ายรูปตั้ง3 ตัวเนี่ยอยู่ในเครื่องเดียวของเรามีตัวเดียวยกขึ้นมาแล้วอายเขาถามว่าถ่ายอะไรก็ถ่ายอะไรก็ไม่สวยเหมือนก็เดิมแหละก็ฝีมือมันแค่นั้นอ่ะแต่ว่าเห็นเขามีอะไรก็อยากนะใจมันเร่าร้อนนะอยากได้อย่างเขาก่อนนี้ก่อสินทีก็ใช้เงินของอนาคตไปรูดบัตรเครดิตเนี่ยคือเอาเงินของอนาคตมาใช้นะไม่ใช่ใช้ฟรีนะสนุกเพลิดเพลินอยากได้อะไรก็เอาเนี่ยชีวิตที่ตกอยู่ใต้ราคะชีวิตที่ตกอยู่ใต้โทสะเครียดทั้งวันกลุ้มทั้งวันไม่ได้อย่างใจทั้งวันถึงตรงนี้บางคนก็กลัวทั้งวันเลยกลัวโรคระบาดกลัวโน่นกลัวนี้จิตใจที่เครียดจิตใจที่กลัวอะไรพวกนี้ไม่มีความสุขยังไม่มีใครเขาทำอะไรก็เครียดเองแล้วอย่างบางคนไปตรวจร่างกายเพราะว่าเป็นมะเร็งขั้นที่1อะไรเงี้ยเครียดช็อกตายเลยมีนะไม่ใช่ไม่มีเคยเห็นเคยสัมผัสอยู่เพราะฉะนั้นกิเลสนี่แหละตัวสำคัญเลยนะทำลายล้างความสงบสุขในจิตใจของเราหัดรู้หัดดูมไปรู้จักโลภไหมรู้จักไหมโลภไม่เห็นยากอะไรเลยลักษณะของความโลภมันจะดึงสิ่งทั้งหลายเข้าตัวเราอย่างเวลาเราชอบคนนี้รักคนนี้เราอยากกอดใช่ไหมเราชอบให้แมวตัวนี้เราอยากอุ้มอะไรเงี้ยอยากดึงเข้ามาถ้าเรามีโทสะจะผลักออกไปเห็นแมวเดินมาหรือหมาเดินมานะเกลียดมันอะไรก็เตะมันให้มันไปห่างๆอยู่ห่างๆเนี่ยสังเกตใจเราเนี่ยใจเราดูดอารมณ์เข้ามาใจเราผลักอารมณ์ออกไปหรือใจเราหลงดูอารมณ์ไม่ออกตอนนี้จิตใจเป็นไงก็ไม่รู้นี่ตัวหลงถ้ามีราคะก็คือมันอยากได้สิ่งทั้งหลายมาเข้ามามีโทสะก็อยากผลักสิ่งทั้งหลายออกไปสังเกตใจเราเนี่ยเดี๋ยวก็ดึงดูดเดี๋ยวก็ผลักดันเดี๋ยวก็หมุนไปหมุนมาลืมจิตลืมใจตัวเองวันๆก็มีอยู่แค่นี้แหละนะไม่ยากอะไรนักหนาที่จะดูหลวงพ่อภาวนาหลวงพ่อก็ดูมาอย่างง่ายๆอย่างนี้แหละไม่ได้ดูอะไรลึกลับเลยจิตมันโลภขึ้นมาก็รู้จิตมันโกรธขึ้นมาก็รู้จิตมันขาดสติแล้วใจลอยไปแล้วก็รู้
จิตไปยึดถือในความคิดความเห็นแล้วก็รู้คุยกับคนอื่นนะเขาเห็นไม่เหมือนเราก็โมโหแล้วโทสะขึ้นเขาเห็นเหมือนเรานะก็มีราคะเกิดขึ้นพึงพอใจโอ้ยคนนี้ฉลาดจังเลยทำไมเขาเรียกว่าเขาฉลาดเพราะเขาคิดเหมือนเราเนี่ยถ้าคิดไม่เหมือนเราเรียกโง่นะมาตรฐานอย่างนี้มาตรฐานกิเลสนะงั้นเราคอยรู้ทันใจของเราไปใจเราโลภขึ้นมาก็รู้ใจเราโกรธขึ้นมาก็รู้ใจเราหลงไปแล้วหลงผิดนั่นแหละนะหลงลืมตัวกับหลงผิดหลงลืมตัวคือมีกายลืมกายมีใจลืมใจมีสุขก็ไม่รู้มีทุกข์ก็ไม่รู้ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่รู้โลภก็ไม่รู้โกรธก็ไม่รู้หลงก็ไม่รู้นะนั่นแหละนะนี่ลืมตัวเองอีกอันหนึ่งก็เป็นหลงในเรื่องลัทธิอุดมการณ์เรื่องอะไรต่ออะไรอันนี้ถูกอันนั้นผิดอันนี้ถูกอันนี้ผิดตัดสินเอาเองถูกผิดสำหรับหลวงพ่อนะหลวงพ่อดูว่าพระพุทธเจ้าว่าไงอะไรสอดคล้องกับสิ่งที่ท่านอนุญาตอันนั้นถูกอะไรขัดแย้งกับสิ่งที่ท่านอนุญาตไว้อันนั้นผิดนะหรืออะไรสอดคล้องกับสิ่งที่ท่านห้ามอันนั้นผิดอะไรสอดคล้องกับสิ่งที่ท่านบอกให้ทำอันนั้นถูกหลวงพ่อไม่ได้เอาตัวเองเป็นตัวตั้งนะอะไรถูกอะไรผิดชาวพุทธเราก็เอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นตัวตั้งถ้าเป็นพลเมืองในฐานะชาวพุทธเราฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าในฐานะพลเมืองถูกผิดว่ากันตามกฎหมายไม่ใช่ตามใจชอบถ้าถูกผิดตามใจชอบนั้นโมหะแล้วหลงว่ากูถูกอยู่คนเดียวเนี่ยธรรมะนะค่อยๆเรียนค่อยๆศึกษาไปชีวิตเราจะร่มเย็นเป็นสุขยังไม่ต้องไปคิดที่แก้ที่คนอื่นแก้ที่ตัวเองก่อนใจเราโลภรู้ทันใจเราโกรธรู้ทันใจเราหลงรู้ทันถ้ารู้แล้วใจก็ไม่เศร้าหมองไม่ดิ้นรนทุรนทุรายจิตใจไม่ดิ้นรนจิตใจก็สงบสุขภาวนาถึงจุดหนึ่งนะเราจะเจอสันติสุขไม่ใช่ชื่อนักแสดงนะเจอนักแสดงชื่อสันติสุขก็งั้นแหละนะหน้าตาเป็นไงหลวงพ่อลืมไปแล้วนะยังอยู่ปะยังอยู่นักแสดงที่เคยได้ยินชื่อนะไม่เคยดูหรอกหนังหนึ่งอะไรไม่ดูนะพ่อไม่ดูนักร้องอะไรฮะฟังเพลงไม่ฟังตั้งแต่เจอหลวงปู่ดูลนะไม่ดูหนังไม่ฟังเพลงอะไรทั้งสิ้นดูจิตดูใจไปฟังกิเลสมันเล่าร้องอยู่ในหัวใจเราก็เลยการภาวนาเลยง่ายงั้นพยายามนะให้ความสำคัญกับจิตใจตนเองไว้ใจเราสุขใจเราทุกข์อะไรมีกิเลสอะไรเกิดขึ้นรู้ไปใจมันโลภรู้ทันใจมันโกรธรู้ทันอย่างเวลาเราฟังข่าวสังเกตไหมมันโกรธง่ายนะฟังข่าวมีผู้หญิงจากท่าขี้เหล็กแอบเข้ามาอะไรเงี้ยเอาเชื้อมาแพร่โกรธไหมได้ยินแล้วโกรธไหมอ๋อโกรธเห็นไหมเนี่ยมีแรงงานที่มหาชัยที่สมุทรสาครอะไรเงี้ยติดเชื้อคนไทยก็ติดพม่าก็ติดอะไรเงี้ยฟังแล้วหงุดหงิดไหมหรือฟังแล้วสดชื่นนะพวกขายแมสอาจจะดีนะเห็นไหมมีความสุขแล้วโอกาสขายได้เยอะมาอีกแล้วนะพวกขายโรงก็คอยมองหมอจะรักษาได้ไหมนะถ้าหมอรักษาได้คนขายโรงก็ไม่ค่อยสดชื่นนะถ้ารักษาไม่ได้ตายเยอะๆว่าสดชื่นนะทำโรงขายอะไรเงี้ยเนี่ยเวลาเราได้ยินข่าวนะส่วนใหญ่โทสะมันขึ้นข่าวยุคนี้รู้ทันไปไม่งั้นใจเราเศร้าหมองไม่รู้จะด่าใครก็ด่ารัฐบาลนะอะไรก็ด่ารัฐบาลไว้ก่อนนะหาแพ้ไว้ที่จริงปัญหาทั้งหลายมันมาจากความเห็นแก่ตัวของพวกเราทั้งนั้นแหละนะไม่ใช่เรื่องอื่นเลยเรื่องความเห็นแก่ตัวของพวกเราเองนี่แหละเนี่ยไม่ช่วยกันดูแลบ้านเมืองไม่ช่วยดูแลเพื่อนร่วมชาติอะไรเงี้ยประโยชน์ส่วนตัวทั้งนั้น
นี่ถ้าเขาดูจิตเป็นเขาก็ไม่ทำอย่างนี้หรอกนี่เขาดูไม่เป็นเขาทำตามกิเลสของเขาไปอยากได้แรงงานราคาถูกอะไรเงี้ยถูกกฎหมายผิดกฎหมายไม่รู้ละเอาไว้ก่อนพวกเราเป็นนักปฏิบัติเราก็อย่าทำแบบที่ชาวโลกส่วนใหญ่เขาทำกันสังเกตจิตใจตัวเองไปมีราคะมีโทสะหรือมันหลงเนี่ยหลงมีหลงลืมตัวกับหลงผิดนะหลงลืมเนื้อลืมตัวนี่อย่างหนึ่งส่วนใหญ่ก็หลงกันหลงผิดไม่รู้ผิดชอบชั่วดีอะไรนะนี่ก็อีกแบบหนึ่งนี่พวกหลงนี่เราก็รู้เนื้อรู้ตัวไว้เวลามีอะไรต้องคิดเราก็ดูมาตรฐานเราชาวพุทธเจ้าว่าไงหรือถ้าอยู่กับโลกกฎหมายว่าไงค่อยๆดูไปไม่มีอะไรที่ได้อย่างใจเราตลอดเวลาหรอกใจเราอยากไม่เลิกยากไปไหมที่สอนวันนี้ไม่ยากนะตอนที่กำลังสายหน้าเนี่ยไม่ยากโอ้เห็นหน้าก็เวียนหัวแล้วนะมันหลงนะหลงยามรู้สึกนะแต่ไม่ใช่เพ่งถ้าเพ่งเราเครียดเป็นโทสะนะถ้าเผลอแล้วเพลินไปส่วนมากก็มีโมหะแล้วก็มีราคะต่อสู้เอานะหลวงพ่อต้องขอโทษพวกที่จองอาทิตย์หน้าเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยนะคงต้องขอปิดวัดไว้ก่อนละเดี๋ยวพวกเราสแกนไทยชนะเราพบว่ามารับเชื้อจากสวนสันติธรรมไปเนี่ยนะ ไปไหนพยายามสแกนไว้นะช่วยกันนะช่วยกันสแกนไว้แล้วก็หลีกเลี่ยงที่คนเยอะๆโดยไม่จำเป็นพยายามเลี่ยงซะรักษาตัวเองให้ดีรักษาชีวิตให้รอดจะได้มีเวลาที่จะภาวนาพวกเรายังต้องภาวนาอีกพักหนึ่งแหละคงไม่บรรลุมรรคผลใน7 วันนี้นะดังนั้นต้องรักษาชีวิตไว้ก่อนมีใครไหมคิดว่า7 วันนี้จะบรรลุแล้วมีไหม เมื่อก่อนมีนะมีพี่คนหนึ่งเขาได้ยินว่าหลวงพ่อภาวนา7 เดือนแล้วหลวงปู่ดูลชมเขาบอกเลยเขาจะภาวนา3 เดือนให้หลวงพ่อชมให้ได้เลยนี่30 ปีแล้วยังไม่ได้ชมสักทีเนาะ ของอย่างนี้ไม่แน่หรอกนะอยู่ที่ทำถูกก็ทำมากๆทำให้พออะไรที่จะทวงความเจริญในจิตใจเราก็ละเสียอะไรที่จะส่งเสริมพัฒนาการทางจิตใจเราก็ทำเสียนะยิ่งพระเราต้องทำตัวให้ดีนะอย่าตามใจกิเลสตามใจกิเลสมันง่ายหมามันก็ทำเป็นตามใจกิเลสนะอยากสืบพันธุ์มันก็สืบพันธุ์อะไรเงี้ยนะอยากกินมันก็กินอยากนอนมันก็นอนทำได้ไม่อยากอาบน้ำมันก็ไม่ต้องอาบนะไม่เห็นเดือดร้อนเลยอยากอาบมันก็โดดลงบ่อเลยนะอาบของมันได้เองเราเป็นคนไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานทำตามกิเลสไปเรื่อยๆนะค่อยๆฝึกตัวเองให้ใจมันสูงขึ้นถึงจะสมกับคำว่ามนุษย์ว่าผู้มีใจสูงส่งกันบ้านหมายเลข 2ค่ะฟังธรรมจากหลวงพ่อมาประมาณ8 ปีเพิ่งเริ่มตั้งใจภาวนาเมื่อ 1-2 ปีที่ผ่านมาช่วงที่เริ่มตั้งใจรู้สึกว่ามีพัฒนาการดีรู้จักจิตตั้งมั่นเห็นจิตไหลไปมารู้สึกตัวในชีวิตประจำวันได้บ้างแต่ช่วงนี้ประเมินตัวเองแล้วรู้สึกว่ามันเรื่อยๆทรงๆรบกวนหลวงพ่อชี้แนะว่าต้องพัฒนาอย่างไรต่อไปค่ะทำในรูปแบบทุกวันนะไม่มีข้อยกเว้นจิตมันจะมีพลังนะส่วนใหญ่ที่ภาวนาแล้วครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่ามันตกท้องช้างคือมันเฉยเพราะฉะนั้นเราอย่าต้องพยายามไม่ให้มันเฉยทำในรูปแบบทุกวันไปนะอีกอย่างหนึ่งตอนแรกๆเนี่ย
เรารู้สึกพัฒนาการมากเพราะมันมีความเปลี่ยนแปลงที่มากมายมันเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพอย่างเราไม่เคยมีสติแล้วมันเกิดมีสติขึ้นมาเนี่ยมันพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเราไม่เคยมีสมาธิจิตใจไม่เคยอยู่กับเนื้อกับตัวนะเราฝึกแรกๆจิตใจมันอยู่กับเนื้อกับตัวขึ้นมามันคอนทราสต์มากนะจากที่ไม่เคยมีจิตใจอยู่กับตัวเองก็มีจิตใจตั้งมั่นขึ้นมาเราก็จะเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงมากเราไม่เคยเห็นกายเห็นใจแสดงไตรลักษณ์เราเห็นขึ้นมาเราก็รู้สึกว่ามีศาสตร์อะไรที่แปลกประหลาดอย่างนี้มีความเปลี่ยนแปลงมากนี่หลังจากที่เราเห็นในช่วงแรกแล้วเนี่ยการสะสมของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงทางปริมาณมันยังไม่ได้เปลี่ยนเชิงคุณภาพทีแรกมันเปลี่ยนคุณภาพเลยนะจากคนหลงมาเป็นคนรู้สึกตัวเนี่ยมันเปลี่ยนคุณภาพเลยนี่พอรู้สึกตัวแล้วจะรู้สึกตัวให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเลยเนี่ยจะเห็นความจริงให้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยสะสมเชิงปริมาณช่วงนี้ใช้เวลาแล้วพวกเราจะรู้สึกว่าหมู่นี้ภาวนาแล้วไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้นอกจากกายมันเปลี่ยนแปลงใจมันเปลี่ยนแปลงก็ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้แล้วล่ะเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูนะถึงจุดหนึ่งมันจะเปลี่ยนในคุณภาพอีกครั้งหนึ่งตอนที่เกิดมรรคผลตอนที่อริยมรรคเกิดอริยผลเกิดนะเราจะรู้ว่าคุณภาพของจิตมันเปลี่ยนไปอีกแล้วจะไม่เหมือนเดิมเลยอย่างตอนได้ธรรมะขั้นต้นนะเราจะรู้เลยว่าโอ้ชีวิตเราเนี่ยมีความมั่นคงเกิดขึ้นมาแล้วแต่เดิมเนี่ยนะไม่มีความมั่นคงเลยถึงประกันชีวิตก็ไม่มั่นคงแต่ตอนนี้จิตใจเรารู้สึกมั่นคงแล้วถ้าจะต้องตายนะก็ไม่หวั่นไหวมากแล้วรู้ว่าถ้าตายไปแล้วก็ดีกว่าเก่าแน่ไม่เลวลงเนี่ยใจมันรู้สึกคือเขิมมั่นคงขึ้นมาได้ธรรมะสูงขึ้นสูงขึ้นใจมันยิ่งมั่นคงขึ้นมันจะเปลี่ยนทางคุณภาพนะต่อมาภาวนาเนี่ยใจมันจะเริ่มคลายออกจากโลกคลายออกนะก็จะเห็นเลยว่าคนในโลกนี้หลงอยู่สัตว์โลกนี้วนเวียนอยู่เหมือนทากตาบอดเดินอยู่ก้นเหวคลำไปเรื่อยๆงั้นนะเราอยู่ปากเหวแล้วเรามองลงไปนะเนี่ยแล้วค่อยรู้ค่อยดูไปเห็นใจกับโลกเนี่ยมันแยกออกจากกันใจกับโลกมันแยกออกจากกันแล้วภาวนาต่อไปอีกนะมันวางปล่อยวางกระทั่งใจของตัวเองนะสลัดคืนสิ่งที่สลัดคืนตัวสุดท้ายนั่นคือตัวจิตของเราเองนี่เองพอถึงตอนนั้นเราก็จะรู้สึกโอ้มันเปลี่ยนคุณภาพสิ้นเชิงแล้วเพราะฉะนั้นการภาวนาเนี่ยเบื้องต้นเปลี่ยนเยอะจากไม่เป็นมาภาวนาเป็นนะเปลี่ยนเยอะเลยแล้วจากนั้นเนี่ยมันสะสมไปเรื่อยแล้วสะสมศีลสมาธิปัญญาของเราไปเรื่อยๆใช้เวลาแล้วถึงจุดสุดท้ายมันจะเปลี่ยนแบบพลิกฟ้าคว่ำดินเลยนะหมายเลข16ค่ะตอนนั่งสมาธิจะเกิดอาการขนลุกตัวเบาแรกๆก็ชอบแต่เมื่อได้ฟังผู้รู้ว่า ไม่ให้ยึดติดกับตรงนั้นตอนหลังเมื่ออาการนั้นเกิดก็จะปล่อยวางหลังๆก็มักจะคิดล่วงหน้าที่จะปล่อยวางกับสิ่งที่เกิดถามว่าการตั้งเป้าหมายที่จะปล่อยวางเป็นการเพ่งหรือฝืนจิตหรือไม่ครับหรือควรปฏิบัติอย่างไรปล่อยวางเป็นหน้าที่ของปัญญาเรามีหน้าที่เจริญปัญญาไปปัญญาเกิดจากจิตที่ตั้งมั่นมีจิตตั้งมั่นมีสติรู้ความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของรูปนามกายใจแล้วปัญญาเกิดเองถ้าปัญญาเกิดแล้วมันวางเองถ้าอยู่ๆเราไปคิดว่าจะวางนะปัญญามันล้ำหน้าไปไม่มีสภาวะรองรับมันคือความคิดเอาเป็นความฟุ้งซ่านของจิตนะงั้นเรารู้ทันตรงนั้นจิตฟุ้งซ่านเวลาวางมันวางมันเองแล้วไม่ใช่เราต้องคิดวางพระพุทธเจ้าท่านบอกนะไม่มีใครทำจิตให้บรรลุมรรคผลได้นะจิตบรรลุเองเมื่อศีลสมาธิปัญญาสมบูรณ์เต็มที่งั้นเราก็พัฒนาศีลสมาธิปัญญาของเราไปมรรคที่ว่าต้องเจริญที่ทำให้มากทำให้เจริญขึ้นก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นเองอย่าไปหวังผลอย่าไปทำที่ผลให้ทำที่เหตุคือพัฒนาศีลสมาธิปัญญาไปแล้วผลมันเกิดเองถ้าอยากได้ผลไม่มีทางหรอกมันโลภ
ปัญญาล้ำหน้าไปนะค่อยๆดูไปดูใจเย็นๆดูอย่างที่มันเป็นไปเรื่อยๆถึงเวลาแล้วมันก็เข้าใจขึ้นมาเองนะหมายเลข32ค่ะกรรมฐานที่ทำยังไม่เด็ดเดี่ยว รู้ไม่ต่อเนื่อง นานๆรู้ทีรู้กายบ้าง รู้เผลอบ้าง ยังติดสิ่งล่อเยอะอยู่เยอะทุกวันสวดมนต์เดินจงกรมอย่างน้อย30 นาทีกิเลสเด่นที่เห็นคือมานะและโทสะกราบขอคำแนะนำเพื่อต่อยอดการภาวนาค่ะหนูภาวนาได้ดีนะที่หนูเห็นกิเลสตัวเองเห็นจุดอ่อนตัวเองเห็นจุดแข็งตัวเองนักปฏิบัติมันก็ต้องรู้จักตัวเองนั่นแหละนี่ตรงไหนที่เป็นจุดอ่อนอยู่เราก็พยายามแก้ไขไปอย่าไปตามใจกิเลสตรงไหนที่ดีแล้วก็ทำให้ดียิ่งขึ้นการปฏิบัติก็มีอยู่แค่นี้แหละดูตัวเองไปพัฒนาตัวเองไปหายใจไว้ต้องมีเครื่องอยู่ให้จิตอยู่นะถ้าไม่มีเครื่องอยู่มันจะหลงยาวคนอื่นด้วยนะทำกรรมฐานต้องมีเครื่องอยู่งั้นในสติปัฏฐาน4เนี่ยสิ่งแรกที่ท่านให้มีคือเครื่องอยู่วิหารธรรมใช้กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเป็นวิหารธรรมสิ่งที่ต้องมีคือเครื่องอยู่เช่นอยู่กับลมหายใจออกอยู่กับลมหายใจเข้าอะไรอยู่กับลมหายใจออกอยู่กับลมหายใจเข้ามีสติหายใจออกมีสติหายใจเข้ามีสติยืนเดินนั่งนอนนี่เรียกว่าเรามีเครื่องอยู่แล้วก็ต้องตัวต่อมานะเนี่ยวิหารติอาตาปีการปฏิบัติเราเนี่ยต้องทำเพื่อแผดเผากิเลสไม่ใช่ทำแล้วสนองกิเลสอย่างที่หลวงพ่อเทศวันนี้พวกเราไม่ชนะสักทีเพราะพวกเราอ่อนแอยอมแพ้กิเลสสนองมันไปเรื่อยๆทั้งพระทั้งโยมเนี่ยถ้าเราตรงนี้ไม่จำเป็นต้องทำไม่สมควรต้องทำเราก็ไม่ทำอย่างไม่สมควรจะต้องกินเราก็ไม่กินไม่สมควรจะต้องนอนเราก็ยังไม่นอนอะไรเงี้ยไม่ใช่ตะกร้าก็กินขี้เกียจก็นอนแต่ถ้าหิวให้กินถ้าง่วงให้นอนแต่ถ้าตะกร้านี่ไม่ใช่ความจำเป็นทางร่างกายขี้เกียจเนี่ยอยากนอนเนี่ยไม่ใช่ความจำเป็นทางร่างกายเป็นเรื่องความอ่อนแอแพ้กิเลสงั้นที่หนูฝึกอยู่ดีนะหนูเห็นความไม่ดีเห็นจุดอ่อนของตัวเองได้ดีเชียวละหลวงพ่อชมแล้วก็ไปดูมานะอัตตาไว้ด้วยนะเดี๋ยวก็จะโผล่ให้ดูคนต่อไปหมายเลข50ค่ะลูกปฏิบัติธรรมในรูปแบบวันละ4 ครั้งครั้งละ1 ชั่วโมงใช้การดูร่างกายหายใจเป็นกรรมฐานนอกจากนั้นก็หมั่นรู้สึกตัวในชีวิตประจำวันค่ะบางช่วงภาวนาได้ราบรื่นแต่บางช่วงก็เหมือนภาวนาไม่เป็นนั่งภาวนาได้สักพักอยู่ๆใจมันดิ้นพลาดรู้สึกอัดอั้นอึดอัดแปลกๆเหมือนใจไม่ยอมพยายามใช้หลายๆอุบายก็ยังเป็นอยู่สุดท้ายเป็นเราเองที่ต้องยอมก็ได้แต่นั่งดูความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นไปจนครบชั่วโมงจึงมีความสงสัยว่าปฏิบัติถูกทางหรือไม่ขอคำสั่งสอนชี้แนะจากหลวงพ่อด้วยค่ะของหนูยังเพ่งแรงไปนิดหนึ่งนะยังเพ่งแรงไปเพ่งก็เพราะอยากดีอยากปฏิบัติรู้ทันใจที่อยากไว้แล้วก็ลงมือปฏิบัติไม่ใช่พอเห็นอยากปฏิบัติรู้ทันเลยเลิกปฏิบัติไปเลยงั้นไม่ได้นะปฏิบัติต้องทำทุกวันทำให้สม่ำเสมอไปขยันภาวนานะดีแล้วแต่อย่าให้จิตติดล็อกเหมือนตอนนี้นะตอนที่ไม่ได้เจอหลวงพ่อจิตเป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่เป็นใช้ได้นะแล้วตอนที่ไม่เจอหลวงพ่อมันหลงยาวไหมถ้าหลงไม่ยาวก็ใช้ได้หลงแวบแล้วรู้สึกแวบรู้สึกตอนนี้มันจงใจแรงไปถ้ารู้ทันไม่เป็นอย่างนี้ก็ใช้ได้ถ้าปกติเป็นแบบนี้ต้องแก้แล้วการภาวนาไม่มีอะไรมากหรอก
อ่านใจตัวเองให้ออกอ่านกิเลสให้ออกไปเรื่อยๆนะการทำในรูปแบบทุกวันวันหนึ่งหลายๆรอบอะไรนั้นดีมากใจมันจะเข้มแข็งมีกำลังขึ้นมาแต่ว่าพอทำกรรมฐานไปแล้วสังเกตจิตใจตัวเองทำกรรมฐานแล้วอ่านจิตตนเองนะถึงจะได้ดีทำกรรมฐานแล้วสงบไปเฉยๆก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่หรอกนี่คุณมาเปล่าเสียดายแกไม่ได้เข้ามานะแกเขียนจดหมายมาให้หลวงพ่อทั้งหมด20 หน้านะปกติหลวงพ่ออ่านหนังสือยาวๆไม่ได้หรอกอ่านแล้วหูตาลายนี่หลวงพ่ออ่านรวดเดียวได้19 หน้าพอดีพระอาจารย์อามาเรียกพอดีนะไม่งั้นอ่านจบทีเดียวเลยขาดอยู่หน้าหนึ่งอ่านแล้วโอ้มันจริงๆเลยนะเรื่องภาวนาล้วนๆเลยเนี่ยคนภาวนาจริงๆนะพูดธรรมะออกมานะมันถึงอกถึงใจนะงั้นพวกเราขยันฝึกเขาฝึกมาตั้งแต่ปี12อะพวกเราหลายคนยังไม่เกิดทำทุกวันนะก็เดินวิปัสสนาในฌานชำนิชำนาญนะทำอานาปานสติขึ้นไปถึงขั้นที่15จ่อในขั้นที่16ขั้นที่16ก็คือเห็นความสลัดคลายแกสงสัยเรื่องความสลัดคลายเนี่ยแต่ว่าจะมาฟังคำตอบเดือนหน้าเราคงไม่เปิดบ้านหรอกนะเดี๋ยวหาที่อยู่แกให้หน่อยเนี่ยภาวนาจริงๆนะมันจะงดงามมากเลยนะจิตใจแจ่มใสเบิกบานถ้าไปดูปฏิปทาอย่างคุณรู้ไม่เอาอะไรอย่างอื่นไม่เอาเลยนะเรื่องโลกนี่ไม่เอาเลยไม่เสียเวลาตั้งหลาย10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมุ่งอยู่ที่การปฏิบัติอย่างเดียวนะลดละกิเลสอย่างเดียวเลยคนตั้งใจจริงเขาก็ได้ของจริงเนาะไม่ตั้งใจมันก็ไม่ได้ตั้งใจแล้วโลภมันก็ไม่ได้นะความโลภมันนำหน้าไปภาวนาให้มันสม่ำเสมอนะสำคัญมากอ่านจิตอ่านใจให้สม่ำเสมอเนี่ยสำคัญมากเก่งวูบๆวาบๆเลยไม่มีความหมายอะไรหรอกดีแป๊บๆแล้วก็หลงไปยาวๆอะไรอย่างนี้นะต้องฝึกอีกคนต่อไปหมายเลข51ค่ะส่งการบ้านครั้งแรก5 ปีที่แล้วที่กรุงเทพหลวงพ่อสอนว่าจิตไม่เข้าฐานให้ฝึกสมาธิที่จิตตั้งมั่นแต่อย่าบังคับให้ตั้งได้ปฏิบัติในรูปแบบและในชีวิตประจำวันต่อเนื่องมาโดยตลอดช่วงพรรษาที่ผ่านมาภาวนาในรูปแบบทั้งวันบริกรรมพุทโธจิตเคลื่อนแล้วรู้เห็นหลงคิดบางครั้งรู้ได้ไวบางครั้งหลงนานเห็นความกระเพื่อมไหวๆที่กลางอกบ่อยขึ้นประเมินตนเองแล้วเข้าใจว่าจิตถึงฐานได้ดีขึ้นตั้งมั่นได้ดีขึ้นการบังคับใจลดลงแต่มีเพ่งเกรงกายมาใหม่ส่วนการดูเบื้องหลังของจิตและการเจริญปัญญาเพิ่งเริ่มต้นและยังอ่อนอยู่ขอหลวงพ่อได้แนะนำสั่งสอนพร้อมให้การบ้านใหม่ด้วยครับทำถูกแล้วนะที่เหลือก็คือคอยสังเกตมันรู้ทันกิเลสอะไรมันจะมาบงการจิตใจเรานะคอยรู้ไปเรื่อยๆนั่นแหละดีแล้วละอยู่บ้านก็ภาวนาถูกนะดีที่เล่ามาถูกแล้วส่วนในที่เห็นไหวๆกลางอกเห็นก็เห็นไม่เห็นก็ไม่เห็นไม่ว่ามันหรอกไม่ต้องเที่ยวแสวงหามันนะอย่างขณะนี้ประคองจิตอยู่เราก็รู้ว่าประคองอยู่รู้ทันอย่างที่มันเป็นไปเรื่อยๆนะแล้วจิตเนี่ยจะสอนธรรมะเราเองหลวงปู่ดูลเคยสอนหลวงพ่อนะท่านบอกว่าธรรมะเนี่ยให้ดูลงที่จิตตัวเองธรรมะ84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยออกมาจากจิตที่บริสุทธิ์นั่นแหละให้ดูจิตตัวเองไปอย่างจิตเราอย่างตอนนี้ยังไม่บริสุทธิ์นะจิตแสดงธรรมะไหมจิตอย่างของพวกเราแสดงธรรมะไหมแสดงเรื่องอกุศลเนี่ยทั้งวันเลยนะนั่นแหละธรรมะนะเดี๋ยวแสดงโลภเดี๋ยวแสดงโกรธแสดงหลง
ฟุ้งซ่านหดหู่อะไรสารพัดจะแสดงนั้นธรรมะนั้นแสดงตัวอยู่ที่จิตเสมอเลยนี่พอเราภาวนาดีขึ้นนะกุศลมันก็แสดงได้บ่อยขึ้นนะต่อไปธรรมะชั้นสูงก็คือมรรคผลมันก็ปรากฏขึ้นที่จิตนั่นแหละงั้นเรารู้เท่าทันจิตตนเองได้นะดีที่สุดแล้วละสังเกตไปมันเป็นยังไงก็รู้นะอย่าไปแก้ไขอย่าไปบังคับมันอันแรกรู้สภาวะที่กำลังเป็น เช่นโกรธรู้ว่าโกรธโลภรู้ว่าโลภฟุ้งซ่านรู้ว่าฟุ้งซ่านอันที่สองรู้ทันปฏิกิริยาของจิตโกรธขึ้นมาไม่ชอบนะจิตมีความสุขขึ้นมาชอบอะไรเนี่ยเห็นสภาวะแล้วก็เห็นจิตใจที่มันชอบมันไม่ชอบนะในสุดจิตใจชอบไม่ชอบนะพอเรามีสติรู้ทันมันจะดับมันจะเป็นจิตที่เป็นกลางคราวนี้เราจะรู้สภาวะด้วยจิตที่เป็นกลางไปเรื่อยๆแล้วประเดี๋ยวพอเผลออีกก็จะมีชอบไม่ชอบขึ้นมาอีกก็ดูเอาอีกนะเนี่ยฝึกอย่างนี้เรื่อยๆไปเดี๋ยวก็เก่งนะเดี๋ยวเนี่ยคำว่าเดี๋ยวเนี่ยหลวงพ่อกิมท่านบอกไม่เกิด7 ชาตินะ หมายเลข81ค่ะการภาวนาในชีวิตประจำวันใช้รู้ร่างกายเคลื่อนไหวกับรู้ทันความรู้สึกที่เปลี่ยนไปในรูปแบบใช้นั่งสมาธิดูร่างกายหายใจร่วมกับพุทโธช่วง2 เดือนมานี้เริ่มบริกรรมเมตตาคุณังอรหังเมตตาระหว่างวันแต่ลืมบ่อยและยาวช่วงนี้รู้สึกว่ารู้ทันจิตปล่อยอารมณ์เป็นแวบๆได้บ่อยขึ้นเห็นตัวรู้แยกกับอารมณ์ได้แวบๆไม่ชัดไม่แน่ใจว่าเข้าใจถูกไหมคะต้องปรับแก้หรือเพิ่มอะไรในการปฏิบัติต่อไปค่ะสมาธิเรายังไม่พอนะพอสมาธิไม่พอปัญญายังไม่ชัดอย่างขนาดนี้จิตมันไม่เข้าบ้านรู้สึกไหมจิตมันอยู่ข้างนอกนะลองหายใจสิหายใจแล้วอย่าดึงจิตนะหายใจเฉยๆรู้สึกไหมว่ามันเข้ามาได้แต่มันอยู่ไม่ได้เข้ามาได้นิดเดียวก็ดีดออกไปแล้วนะเมื่อเราต้องทำกรรมฐานเรื่อยๆนะพุทโธไปหายใจไปก็ได้แล้วจิตดีดออกไปรู้ทันที่บริกรรมเมตตาคุณังแล้วมันหลงยาวเนี่ยเพราะสติเมตตาคุณังเมตตาเนี่ยเป็นกรรมฐานที่ละเอียดนะมันละเอียดเกินไปเราใช้กรรมฐานกายคือใช้ลมหายใจถ้าบวกบริกรรมเข้าไปด้วยก็ได้นะใช้ของหยาบนะถ้าใช้ของที่ละเอียดเกินไปสติจับไม่ทันนะมันจะหลงช่วงไหนที่สมาธิเราดีๆสติเราปราดเปรียวอะไรนะก็ใช้กรรมฐานละเอียดได้นะถ้าช่วงไหนหลงยาวเนี่ยแสดงว่ากรรมฐานที่เราใช้เนี่ยเบาไปอ่อนไปนะเพราะฉะนั้นใช้กายนั่นแหละแต่เดิมที่เคยฝึกมันฝึกกายใช่ไหมเคยฝึกทางกายป่ะแต่ดูกายได้ชัดนะเพราะงั้นรู้สึกกายไปเช่นร่างกายหายใจรู้สึกหายใจออกร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกอะไรเงี้ยคอยรู้สึกไปแล้วจิตหลงไปคิดรู้ทันนะฝึกอย่างนี้ให้เยอะๆเลยแล้วที่เหลือมันเป็นเองอ่ะมันพัฒนาขึ้นได้เองอ่ะนี่คุณเล่านะน่าฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าแกหัดอานาปานสติจากท่านเจ้าคุณนอนะแต่ว่าหัดอยู่ไม่นานนะตอนไปบวชเป็นนักศึกษาพอศึกมาก็ยังทำอานาปานสติอยู่ทีแรกคิดว่าอานาปานสติคือการมีสติอยู่กับลมหายใจก็จ้องอยู่ที่ลมไปเรื่อยๆทำอยู่งั้นเป็นปีๆนะต่อมาก็เพราะว่าไม่ใช่หรอกอานาปานสติคือการมีสติรู้ร่างกายที่หายใจรู้ตัวทั่วพร้อมนี่แหละเห็นกายมันหายใจไม่ใช่เห็นลมหายใจเนี่ยไม่เหมือนกันนะธรรมะถ้าลงมือทำแล้วเราจะพบว่ามันมีรายละเอียดที่เรานึกไม่ถึงเนี่ยเยอะเลยเราคิดว่าทำถูกที่แท้ไม่ถูกหรอกนี่อย่างเรารู้สึกเราดูสภาวะได้อะไรเงี้ยนะ
ที่ดูไปจิตมันออกไปอยู่ข้างนอกเราไม่เห็นนะนี่นั้นไม่ถูกแล้วงั้นทุกวันนะต้องทำสมถะนะทำกรรมฐานให้จิตมันเข้าบ้านนี่ต่อไปพอจิตมันชินที่อยู่ในบ้านแล้วมันขี้เกียจอันนี้ต้องพิจารณากายกระตุ้นให้จิตออกมาทำงานแต่ถ้าจิตสงบแล้วไม่ขี้เกียจนะก็ออกมาเดินปัญญาเลยตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ไปจิตมันเป็นยังไงรู้ทันมันไปถ้าฝึกอย่างนี้นะค่อยๆฝึกไปหลวงพ่อก็ทำอย่างนี้แหละเลข93ค่ะช่วงนั่งทำในรูปแบบนั่งรู้สึกตัวหายใจเข้าพุทหายใจออกโทอยากนั่งให้หลวงพ่อดูว่าถูกต้องไหมครับยืนก็ได้หายใจไปเดี๋ยวดูหายใจเข้าพุทออกโทแล้วใจหนีไปคิดเราก็รู้ทันเรานะรู้ทันไปไม่ว่ามันก็หายใจเข้าพุทออกโทใหม่ถ้าจิตหนีไปคิดอีกก็รู้อีกแล้วก็กลับมาหายใจต่อไม่บังคับจิตหลงไปก็รู้ว่าหลงนะหายใจไปหายใจมันเคลื่อนหลงนี้มันรู้ก็รู้ทันมันหลงก็รู้เรานะสังเกตใจตัวเองไปเรื่อยๆหายใจไปแล้วรู้ทันใจไปฝึกอย่างนี้เยอะๆแล้วเดี๋ยวอย่างอื่นเก่งเองอะถ้าสมาธิถูกปัญญามันก็เกิดหมายเลข146ค่ะคนสุดท้ายค่ะในชีวิตประจำวันโยมตามรู้กายรู้ใจแต่ก็ยังเผลอนานช่วงที่ตามรู้เนื้อรู้ตัวได้ดีก็จะไม่ง่วงเหงาหาวนอนปฏิบัติแบบนี้ถูกต้องไหมคะถูกบ้างผิดบ้างนะมันไม่ได้ถูกตลอดหรอกช่วงไหนมีสติก็ถูกนะมีจิตตั้งมั่นมีสติเนี่ยถูกบางทีมีสติแต่จิตมันไหลลงไปจ้องสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ก็ถูกเหมือนกันแต่ถูกแบบสมถะช่วงไหนไม่มีสติเลยใช้ไม่ได้ตอนนั้นไม่ได้ปฏิบัติเมื่อไหร่มีสติเมื่อนั้นมีการปฏิบัตินี่ตอนที่มีสติก็ยังมีสองแบบหนึ่งสติจ่อลงไปอยู่ที่อารมณ์มันเดียวอันนั้นได้สมาธิเฉยๆได้พักผ่อนอีกอันหนึ่งมีสติแต่จิตตั้งมั่นเป็นคนดูมีสติรู้กายรู้ใจรู้ความรู้สึกทั้งหลายที่ไหลมาไหลไปจิตตั้งมั่นเป็นคนดูตรงนี้เราใช้เดินปัญญางั้นเราฝึกถ้าไม่มีสติใช้ไม่ได้เลยถ้ามีสติแล้วก็สังเกตนะจิตเราไหลออกไปหรือเปล่าถ้าจิตเราส่งออกไปแช่อยู่ในอารมณ์เดียวก็คือการทำสมถะนะแต่ถ้ามีสติเคลื่อนไปจิตรู้อยู่ต่างหากจิตเป็นคนดูอยู่อย่างสติระลึกรู้ร่างกายสติไม่ใช่ตัวเพ่งนะสติเป็นตัวระลึกรู้อย่างเนี้ยเราระลึกรู้ร่างกายไม่ใช่อย่างนี้ไม่ได้นะไม่ใช่สติแล้วนี่แค่ระลึกรู้นะสบายแต่ใจเป็นคนดูตัวนั้นเราเดินวิปัสสนาได้ตรงนี้เข้าใจใช่ไหมมันแยกสองงานเนี้ยค่อยๆดูไปที่ทำอยู่ก็ใช้ได้นะไปทำอีกแล้วความท้อแท้ใจอะไรพวกนี้นะถ้ามันเกิดขึ้นก็แค่รู้ทันว่ามันท้อแท้ไม่ปล่อยให้มันมาครอบงำใจเรานะเศร้าโศกร่ำไรรำพันอะไรเงี้ยท้อแท้โอดครวญอะไรเงี้ยไม่เอานะไม่ปล่อยให้มันครอบงำใจเรามันเกิดขึ้นก็แค่รู้ทันมันก็ดับไปนะเช่นเดียวกับอารมณ์อย่างอื่นนั่นแหละเชิญกลับบ้านแล้วค่อยมาพบกันใหม่เมื่อมีวัคซีน